ทัศนศึกษาโรงงานน้ำมันองุ่นตาถั่วเหลืองครับฮะ สลับกันคืออันนี้คือโรงงานน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นก่อนอื่นแนะนำเจ้าของก่อนสวัสดีครับผมพาชัยจันพิทักษ์ครับเป็น CEO ของบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชนหรือน้ำมันพืชตราองุ่นครับเรียกพี่ชัยได้พี่ชัยที่แสนดีเรือทั้งหมดตรงนี้ที่เอาถั่วมามันเป็นถั่วอะไรแล้วมันมาจากไหนครับปกติเนี่ย TVO เนี่ยเราซื้อถั่วทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องซื้อถั่วในประเทศให้หมดก่อนที่เราจะไปซื้อถั่วต่างประเทศนะครับในเมืองไทยเนี่ยผลิตถั่วจริงๆเนี่ยอยู่สัก 20,000-30,000 ตันแค่นั้นนะครับซึ่ง TVO บริษัทเดียวเนี่ยเราใช้ประมาณ1,500,000 ตันต่อปีแล้วก็ต้องแบ่งกันใช้ในแต่ละธุรกิจแต่ละบริษัทดังนั้นเมืองไทยเนี่ยขาดทุกคนต้องนำเข้าอยู่แล้วครับผู้ใช้ถั่วเหลืองนะครับโดยทาง TVO เนี่ยเราก็จะนำเข้าจากทวีปอเมริกาเหนือบ้างอเมริกาใต้บ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนำเข้ามาจากบราซิลเนื่องจากเป็นแหล่งที่โปรตีนดีที่สุดคำว่า TVO คือเป็นชื่อกรุ๊ปของบริษัทอย่างนี้ป่ะครับจริงๆ TVO เนี่ยย่อมาจาก Thai Vegetable Oil แต่พอเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีตัวย่อชื่อ TVO ครับซึ่งใน TVO นะครับนอกจากน้ำมันพืชองุ่นนะครับมีโปรดักต์อื่นๆด้วยไหมครับบริษัท TVO เนี่ยครับเราผลิต2 Product หลัก1คือน้ำมันถั่วเหลืองที่เรารู้จักกันในแบรนด์องุ่นกับ2เนี่ยถ้าในวงการอาหารสัตว์เนี่ยเขาจะเรียกกากถั่วเหลืองแต่จริงๆมันก็คือตัวเนื้อถั่วเหลืองนะครับเวลาถั่วมา1เมล็ดเนี่ยก็จะผลิตออกมาเนี่ยได้2 Product หลักนี้ประมาณน้ำมันเนี่ยสัก 20% ถั่วเหลืองมาแปรรูปกลายเป็นกากถั่วเหลืองเนี่ยจะอยู่สัก70กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 80% ดีอย่างเงี้ยครับด้านหลังเนี่ยถั่วที่เราเอาเข้ามาเนี่ยครับถั่วเหลืองเนี่ยมันเป็นพันธุ์เดียวกับที่ไทยไหมครับจริงๆถั่วเหลืองเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากถั่วเมืองไทยกับถั่วต่างประเทศเนี่ยก็คนละสายพันธุ์กันครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีภูมิอากาศที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเขาก็จะใช้สายพันธุ์ที่เหมาะกับภูมิอากาศภูมิประเทศของเขาแม่น้ำหรือคลองตรงนี้คือแม่น้ำอะไรครับจริงๆแม่น้ำนครชัยศรีครับบางทีคนก็จะเรียกแม่น้ำท่าจีนเวลามันผ่านจังหวัดไหนเขาก็เรียกตามพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ยไอเรือลำนี้ครับมันมาจากไหนครับมาจากเกาะสีชังเรือใหญ่ของเราเนี่ยมันมาจากบราซิลเนาะก็จะเดินทางอยู่สัก37วัน40วันแถวๆเนี้ยมาในไซส์เรือที่เรียกว่าพานาแม็กไซส์เรือขนาด 70,000 ตันก็เดือนนึงเราใช้ถั่วประมาณสัก 140,000 ตันนะครับหลังจากที่เราได้ถั่วเหลืองละที่เรากำลังตักเข้าไปที่ไหนครับจริงๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าฮอปเปอร์เป็นที่รับถั่วครับพอลงฮอปเปอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งตามสายพานปื๊ดเข้าไปเขียวข้างล่างนั่นใช่ไหมครับใช่ครับตามสายพานเนี่ยแล้วมันก็จะวิ่งยาวขึ้นตามไซโลแต่ละลูกของเราคือไซโลที่นี่ใหญ่และเยอะมากๆเราจำได้ไหมปกติเราไปไซโลอื่นๆน่ะมันจะเป็นแบบเรียวๆสูงๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยที่อ้วนด้วยสูงด้วยใช่แล้วมีหลายอันด้วยอย่างในโรงงานเราเนี่ยเราจะมีไซส์ขนาดนี้อยู่สัก25ใบ1ใบจุเท่าไหร่ครับจุประมาณ 2,500 ตันพอพูดถึงคำว่าน้ำมันถั่วเหลืองตาหุ่นนี่ก็อยู่กับเรามานานนะกี่ปีแล้วนะครับจริงๆเราตั้งแต่ปี 2510 ถ้านับปีนี้ก็57 ปีครับก็คือเกิดมาผมเห็นแม่ใช้แล้วอะในไซโลเราทำงานอะไรบ้างครับไซโลพวกนี้ก็ไว้เก็บไว้พักถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ไว้ช่วยปรับเรื่อง moisture เรื่องความชื้นในถั่วนะครับจะมีตัวพัดลมเป็นที่ระบายอากาศเราจะใช้พัดลมพวกนี้ในการเป่าถั่วเป่าไล่ความชื้นออกแล้วเวลามันโหลดมาอย่างเงี้ยมันเก็บไปอยู่ในนี้นานไหมครับจริงๆเนี่ยของเราน่าจะเป็นหนึ่งในเจ้าที่ใช้ถั่วเร็วที่สุดแล้วครับคือเรือลำหนึ่ง 70,000 ตันเนี่ยเราใช้ไม่เกิน15 วันถั่วเหลือง1โลเนี่ยทำมาเป็นน้ำมันเนี่ยมันเหลือประมาณสักเท่าไหร่ครับ2 ขีดถามเพิ่มอีกอย่างครับเรื่องไอการระบายอากาศเรื่องไอ ventilation เนี่ยครับคือพอเราเอาถั่วเหลืองเข้าไปกองด้วยกันเยอะๆแล้วเราไล่อากาศยังไงครับเวลาถั่วเหลืองลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีสายที่ไว้วัดอุณหภูมิ1ไซโลเนี่ยจะวัดอุณหภูมิทั้งหมด77จุดกระจายทั่วไซโลไอ้ลมเนี่ยใช้เป่าเพื่อคอนโทรลความชื้นและอุณหภูมิเมล็ดถั่วให้อยู่ในเลเวลที่เหมาะสมเก็บแล้วคุณภาพมันไม่เสื่อมโดยที่อากาศมันสามารถผ่านไประหว่างเม็ดถั่วเหลืองได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้วแต่ถ้าใช้โดยไม่ทำความสะอาดมันเนี่ยมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันก็จะมีเศษฝุ่นกิ่งก้านอะไรเยอะจากแบตที่แล้วที่เหลืออยู่ใช่ดังนั้นทุกครั้งที่เราใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะคลีนไซโลทุกครั้งเป็นการเช่งไซโลก็คือมีคนช่วยทำความสะอาดอยู่ข้างในด้วยเป็นคนโรยตัวลงไปอย่างเงี้ยด้วยวันนี้ก็ตึกเท่ากับตึกน่าจะมัน 6-7 ชั้นนะนี่วิชั่นอิมพอสซิเบิลของวงการถั่วเหลืองแตนแบบมีเซฟตี้โอเคครับแบบมีเซฟตี้ดีครับอันนี้เราเหมือนเรานั่งรถมาอีกที่หนึ่งถูกไหมฮะใช่ครับแป๊บนึงเลยนะห่างจากที่เมื่อกี้ที่เราอยู่สัก2 กิโลครับซึ่งถั่วเหลืองผ่านสายพานมาเหรอครับไม่โรงงานเรามีอยู่3จุดอยู่ตรงนู้น2จุดแล้วก็อยู่ตรงนี้อีก1จุดเวลาถั่วเหลืองมาฝั่งเนี้ยต้องเป็นรถบรรทุกแล้วตรงนี้เราเรียกว่าโรงอะไรครับเป็นโรงสกัดแล้วครับซึ่งตรงโรงสกัดเนี่ยเราแบ่งเป็นอยู่2อาคารฝั่งขวามือเนี่ยเราเรียกว่าโรงเตรียมซึ่งเวลารับถั่วเข้ามาเนี่ยก็จะวิ่งมาด้านซ้ายเนี่ยครับฝั่งโรงเตรียมเนี่ยโรงเตรียมทำอะไรบ้างโรงเตรียมก็ทำความสะอาดถั่วเตรียมคอนดิชันต่างๆของถั่วเนี่ยให้มันพร้อมก่อนเข้าเครื่องสกัดในอาคารเนี้ยมันจะไปจบตรงโปรเซสที่ว่าทำให้เนื้อถั่วเนี่ยแบน
เรียบเพราะมีพื้นที่สัมผัสเพื่อการสกัดที่ดีขึ้น เอ๊ะแต่เสียงดูเงียบๆอันนี้คือไม่ได้เดินเครื่องอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ได้เดินเลยครับต้องบอกว่าเราตั้งใจทำแล้วก็ให้พี่ๆเสือเนี่ยมาดูก่อนที่เราจะเดินเครื่อง เพราะว่าเมื่อเราเดินเครื่องแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้ามาถ่ายอะไรในนี้ได้เลยนะครับกล้องเกิ้งเราก็จะไม่อนุญาตให้เอาเข้ามา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเซฟตี้เรื่องความปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวนะนี่เราได้มาเจิมที่นี่ก่อนเจ้าอาวาสอีกเหรอครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวด้วยครับเพราะว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีใครได้เข้ามาดูอีกแล้วครับ เพราะเดินเครื่องไปแล้ว ใช่ตึกเนี้ยเราเป็นตึกแรกที่นำถั่วเหลืองเนี่ยเข้ามาก่อนจะเริ่มขั้นตอนการสกัดถั่วเหลืองพอถั่วเหลืองเข้ามาตึกเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดมันก่อนเป็นไดคลีนนะครับแยกไอ้พวกฝุ่นก้านเปลือกอะไรที่เราไม่ได้ใช้ในกระบวนการสกัดของเราเนี่ยออกไป dry clean คือไม่ ใช้น้ำก็เป็นพวกแบบตั้งแต่ตะแกรงล่อนลมเป่าให้มันเหลือแค่ถั่วจริงๆ ก่อนเข้าลงสกัดนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2เนี่ยก็จะเริ่มตีถั่วให้แตกแล้วจากถั่ว1 เม็ดเนี่ยมันก็จะแยกออกมาเป็น8 ส่วน เราตีแล้วรู้เลยเหรอครับว่ามันจะออกเป็น ใช่เราต้องมันต้องให้สม่ำเสมอครับเพื่อการสกัดที่ดีดังนั้นเราตีเม็ดหนึ่งเนี่ยเราต้องให้ออกมาเป็น8 ส่วนมันก็จะมีเครื่องที่แบบกำหนดสเปคของมันอยู่ว่าตีอย่างนี้ปุ๊บมันจะแตกออกมา4 ส่วนตีอย่างนี้ปุ๊บจะออกมา8 ส่วนเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าเครื่องข้างหลังเนี่ยแหละครับมันก็จะเข้าเครื่องนี้เหมือนเครื่องรีดอะแล้วก็ออกมามันก็จะเป็นแผ่นบางๆเหมือนคอนเฟลกอะ เดี๋ยวนะนี่อันนี้เราอยู่โรงงานเลยนะ โรงงานทำคอนเฟลกครับซีเรียลเลยฮะ โรงงานน้ำมันถั่วเหลือง ใช่ครับอาคารเนี้ยเราก็มีอยู่3ขั้นตอนนี้แหละครับในตึกนี้ เวลาเราพูดว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่อยู่ข้างในมันเป็นน้ำมันเหรอครับ มันเป็นน้ำมัน มันเป็นน้ำมัน ครับ หน้าตา ใช่ มันเป็นยังไงข้างในอะ ก็เวลาเราผ่านเข้าลงสกัดปุ๊บออกมาปุ๊บมันก็จะหน้าตาเป็นเหลืองๆอย่าง โด นี้ ยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะ ส ไร กัดมาเราได้แบบนี้ ได้อย่างนี้เลย ธรรมชาติของเขา ใช่นี่คือสีธรรมชาติของเขา เวลาเราพูดถึงน้ำมันถั่วเหลืองแบบเนี้ยคุณค่าของมันคืออะไรครับ ต้องบอกว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยจุดเด่นๆของเราเนี่ยคือตัวโอเมก้า369 อันเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องพวกหลอดเลือดทำให้ลดไขมันที่ไม่ดีต่างๆ ในร่างกายด้วยพอข้ามมาฝั่งนี้ปุ๊บจะเป็นขั้นตอนของเบอร์4แล้วพอมันเป็นเฟลกปุ๊บเนี่ยเราจะวิ่งตรงเนี้ยแหละไอเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวไฮไลท์ของเราแล้วเป็นถังสกัดของเราจริงๆมันก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆน้ำมันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆมันก็จะยาวๆหน่อยเพราะมันก็ใช้เวลานิดนึงกว่าน้ำมันมันจะออกมา แล้วข้างในมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราถึงเอาน้ำมันออกมาได้อะครับ จริงๆ ของเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโซเวนต์ตัวทำละลายในการช่วยเอาน้ำมันเนี่ยออกมาพอเราผ่านเครื่องนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้2ขาฝั่งนึงก็จะเป็นกากถั่วเหลืองที่ยังไม่ได้พร้อมขายนะครับกับอีกอันนึงก็เป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ที่ยังส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้พร้อมขายเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีขั้นตอนต่อไปในการที่จะทำให้2โปรดักต์เนี่ยพร้อมขายซึ่งในตึกเนี้ยเราก็จะพูดกันถึงที่เบอร์4ต่อนะครับก็คือหลังจากที่เราเอาน้ำมันออกแล้วเนี่ยตัวกากเนี่ยเราทำอะไรต่อครับเราก็ไปทำให้มันสุกนะครับแล้วก็เราก็ไปตีป่นทำให้มันเนี่ยเล็กๆน่าใช้เวลาเอาไปใช้ง่าย ซึ่งเจ้าเครื่องที่ทำให้มันป่นอย่างนี้คือเครื่องไหนครับ เครื่องข้างหลังที่สูงๆนี่ครับ เครื่องนี้เหรอครับ ไอ้แท่ง อ๋อ เดี๋ยวนะครับไอ้เจ้าแท่งอันนี้มันดูสูงประมาณ สูงมาก ตึก 5-6 ชั้นได้อยู่ จริงๆ ตรงเนี้ย7 ชั้น วิธีการของเราเนี่ยเราพยายามให้ประหยัดพลังงานเนาะ process ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น up and down อย่างเงี้ยครับใช้ gravity ในการช่วยลำเลียงของลงมาด้วยจากข้างบนสู่ข้างล่างดังนั้นเราจะไม่ต้องใช้พลังงานในการขนของขึ้นขนของลงเยอะ แล้วเครื่องนี้ทำงานไงครับเนี่ย ก็หลังจากผ่านถังสกัดออกมาปุ๊บเนี่ยในนั้นมันยังมีโซเวนต์อยู่แต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่เอาโซเวนต์ออกทำให้โปรดักต์เนี่ยมันสุกก็ใช้ความร้อนจากตีมที่เราผลิตในโรงงานเราซึ่งเราใช้ไบโอแมสมาแล้ว50 ปี เดี๋ยวนะครับสตรีมคือนึ่งเขาเหรอครับ ประมาณกึ่งคั่วเรียกว่าคั่วดีกว่า แค่ใช้สตรีมมาให้ความร้อน ให้ความร้อนเกาะอยู่ข้างนอก แล้วที่มันออกมาจากเครื่องนี้มันจะป่นแบบนี้เลยไหมฮะ ยังครับอันนี้เราจะใช้เครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับในการช่วยป่นเพื่อทำให้ลูกค้าเราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้น แต่อันนี้แหละจะเหมือนที่เวลาเราไปที่ไหนที่เขาเลี้ยงสัตว์อะเขาก็จะบอกว่าเวลามีถั่วเหลืองเนี่ยที่เขาจะเติมไปในอาหารก็คือหน้าตาแบบนี้เลย มันก็จะดีกับเวลาเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปปนกับอาหารสัตว์ว่าได้คุณภาพที่ดีกว่าสะอาดกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราดูเรื่องไฮจีนิกแม้กระทั่งแบบวัตถุดิบอาหารสัตว์ของเราเนี่ยเรายังใส่ใจในการดูแลทุกขั้นตอนเลยถ้าสังเกตว่าทั้งขบวนการผลิตเราเนี่ยถ้าตั้งแต่เมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยเข้าไซโลเราปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรจากนั้นอีกแล้วจนกว่ามันจะออกมาเป็นไฟนอลโปรดักต์สุดท้ายซึ่งพอไฟนอลโปรดักต์ออกมาเราก็ยังต้องดูแลให้ดีจนกว่าลูกค้าเราจะมารับมันไปหลังจากน้ำมันที่เราสกัดออกมาได้จากโรงสกัดปุ๊บเนี่ยโรงเนี้ยเป็นโรงที่ทำให้น้ำมันของเราบริสุทธิ์และเหมาะกับการบริโภคน้ำมันก็จะวิ่งมาตามท่อพวกเนี้ยครับแล้วก็ผ่านโปรเซสต่างๆในการเอาไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปไม่ว่าจะเป็นพวกฟรีแฟตตี้แอซิดพวกกรดไขมันอะไรที่เราไม่อยากได้ที่ให้มันอยู่ในน้ำมันเราเนี่ยก็จะอยู่ในกระบวนการนี้ทั้งหมดรวมถึงการเอาเม็ดสีออกด้วยที่ทำยังไงให้น้ำมันเรามันใสน่าใช้ ซึ่งไอ้เครื่องนี้อยู่ไหนฮะ สีจะเป็นเครื่องหลังสุดเนี่ยครับ
ครับเป็นการเอาเม็ดสีออกจากน้ำมันเราโดยใช้แป้งที่มาจากภูเขาไฟจริงๆมันคือแร่เบนโทไนท์ที่มันเกิดจากภูเขาไฟที่ดับแล้วครับมาทำให้มันเป็นรูพุนแล้วก็เอามาใช้ในการดักเม็ดสีพอน้ำมันออกไปมันก็จะใสสะอาด แล้วเครื่องนั้นคืออะไรครับใหญ่ เป็นหอกลั่นแล้วครับอันนั้นเป็นอาการที่เอากลิ่นออกจากน้ำมันเรามันไม่ใช่แบบกลิ่นนู่นกลิ่นนี่อะไรที่มันไม่พึงประสงค์นะจริงๆมันก็คือกลิ่นถั่วแหละครับจะทำยังไงให้น้ำมันของเรามันไม่มีกลิ่นก็เราใช้หออันนี้ในการทำให้กลิ่นตัวนั้นมันออกไปโรงกลั่นของเราเนี่ยเราใช้นาโนเทคโนโลยีจะช่วยทำให้โปรเซสต่างๆของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากโมเลกุลมันแตกตัวเลยเรียบร้อยแล้วเวลาคุณไปกรองไปทำนู่นทำนี่มันก็ง่ายต้องบอกว่าความร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบต่อคุณภาพน้ำมันด้วยดังนั้นเราต้องบาลานซ์ระหว่างคุณภาพน้ำมันของเราในมิติต่างๆการทำความร้อนให้มันสูงขึ้นเนี่ยมันช่วยเรื่องกลิ่นแต่ว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพน้ำมันเราดรอปลงดังนั้นเราก็จะมีเทคโนโลยีเรียกว่า ice condensing ที่ช่วยทำให้โรงกลั่นของเราเนี่ยใช้อุณหภูมิไม่สูงมากแต่ยังทำให้กลิ่นเนี่ยออกได้ดีนอกจากเรามีกระบวนการผลิตที่ดีแล้วแต่ก่อนที่เราจะส่งของขายออกไปเนี่ยเราต้องมีการตรวจคุณภาพด้วยเพื่อ make sure ว่าทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดพลาดดังนั้นในโรงกลั่นของเราเนี่ยเรามีเก็บแซมเปิลทุกเครื่องสม่ำเสมอเราจะมีระยะกำหนดเวลาของเราเนี่ยในการเก็บแซมเปิลเพื่อไปเป็นตัวอย่างทดลองเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ cut off มันได้ทันไม่ให้สิ่งที่มันผิดปกติเนี่ยหลุดออกไปข้างนอกได้ซึ่งเรา invest ใน lab ของเราเนี่ยเยอะมากเรามีเครื่องที่เรียกว่า GC คือ gas chromatography เพื่อตรวจคุณภาพน้ำมันของเราอันนี้เรามีอยู่2เครื่องไอ้เครื่องนี้ใช้ตรวจ trans fat ได้ด้วยซึ่งเราจะยืนยันว่าในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยไม่มี trans fat ออกไป0 กรัมซึ่งไอ้เครื่องนี้มันช่วยในการวิเคราะห์ chemical property ต่างๆที่อยู่ในน้ำมันของเราเนี่ยว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องที่มันควรจะเป็นใช่ทั้งที่กระบวนการผลิตเราเนี่ยมันไม่เกิด trans fat อยู่แล้วครับเพราะการที่ทำให้เกิด trans fat ได้เนี่ยมันต้องเติมไฮโดรเจนเข้าไปที่เป็นกระบวนการที่เรียกว่า hydrogenation เปลี่ยนแปลงไอ้พวกเชนต่างๆในน้ำมันเราก็ต้องซื้อเครื่องสัก10 ล้านมาตรวจเพราะเราต้องแซมเปิลเยอะมากว่ามันจะไม่มีอะไรหลุดออกไปเดี๋ยวนะครับ10 ล้าน 2 เครื่องเหรอ10 ล้าน 2 เครื่องครับนอกจากเครื่องแล้วเราต้อง invest ในบุคลากรเราด้วยว่า make sure ว่าบุคลากรเราฝีมือดีในการตรวจไม่สีสัวดังนั้นเราลงแข่งในระดับโลกด้วยครับมันจะมีสถาบันเรียกว่า AOCS อันนี้เจ๋งสุดในน้ำมันถั่วเหลืองละเป็นสถาบันที่อเมริกาที่ทั่วโลกเนี่ยลงสกัดทั่วโลกเนี่ยยอมรับเราส่งพนักงานเราไปสู้กับเขาว่าเราตรวจแม่นยำขนาดไหนซึ่งเราอยู่ท็อป 5 มาโดยตลอดครับบางปีก็ที่1บ้าง2บ้าง3บ้างอาจจะมีหลุดไป 4-5 บ้างอันนั้นโดนัสไปเรียบร้อยแล้ว พอพูดถึงคุณภาพขนาดนี้การตรวจสอบขนาดเนี้ยเราส่งออกไหมครับส่งออกครับก็คือจริงๆเราก็มีตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านเราภายใต้แบรนด์ที่เป็นอินเตอร์หน่อยก็คือ Healthy Chef องุ่นมันเรียกยากนิดนึง hard to pronounce ไอ้งองูของเมืองไทยเราเนี่ยองุ่นเราก็เลยใช้ Healthy Chef ในการไปทำตลาดโลกเพื่อนบ้านเราไอ้โรงต่อหุ่นยนต์ด้านนี้คืออะไรฮะอันนี้เป็นบอยเลอร์ของเราครับก็คือสตรีมที่เราใช้ในโรงงานทั้งหมดเนี่ยมาจากตรงนี้ทั้งหมดเลยซึ่งโรงงานนี้เรา invest มากเรื่องสิ่งแวดล้อมเราอยู่ค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชุมชนโรงงานนี้โรงงานเดียวเรา invest เนี่ยไป200 ล้านในเรื่องสิ่งแวดล้อมล้วนๆไม่เกี่ยวกับผลกำไรผลดำเนินงานอะไรของบริษัทเลยใช้อะไรต้มน้ำครับใช้ไบโอแมสที่เราใช้มาแล้วกว่า50 ปีเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเรา invest equipment ที่เรียกว่า ESP มันเป็นตัวดักฝุ่นที่ออกจากบอยเลอร์อย่างกฎหมายที่เรากำหนดทุกวันนี้เราต้องปล่อยตัวพวกฝุ่นออกมาไม่เกิน320 ppm ตัวเนี้ยเราดีไซน์เนี่ยเพื่อให้ความเป็นเลิศเราดีกว่ากฎหมาย6 เท่าหรือปล่อยฝุ่นออกมาไม่เกิน50เราก็มีเรื่องระบบบำบัดน้ำอันนั้นก็ลงทุนไปอีกประมาณสัก80 ล้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยโรงสกัดเราเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยน้ำเสียออกมาเลยนะครับเราเป็นเซอร์คูลเลตใช้อยู่ในระบบหมุนเวียนอยู่ในโรงงานแสดงว่าพอต้มเขาร้อนปั๊บเป็นไอลอยไปให้ความร้อนอะไรเสร็จคอนเดนซ์ก็วนกลับมาใหม่ใช่วนกลับมาต้มใช้ในวนไปเรื่อยๆโรงงานใหม่ใช่ครับส่วนเสียงเนี่ยเนื่องจากเราใกล้ชุมชนเนี่ยผนังตึกเราเนี่ยเราก็จะทำเป็น2 ชั้นเพื่อให้เสียงเนี่ยออกไปน้อยที่สุดเราต้องวัดที่ตรงตึกเนี่ยไม่เกิน70 เดซิเบลแต่ว่าพื้นที่เราเนี่ยโรงงานเราพยายามตั้งให้มันอยู่ใจกลางพื้นที่เราดังนั้นกว่าจะเสียงมันจะไปถึงขอบรั้วเราเนี่ยมันก็เบาไปเยอะแล้วเดี๋ยวนะครับในเนี้ยเราเผาพวกไบโอถูกไหมฮะใช่ครับแต่มันไม่มีความร้อนหรือมันไม่มีกลิ่นตรงนี้เลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะต้องบอกว่าเราดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหมดน้ำฝุ่นกลิ่นเสียงดังนั้นไอ้พวกกลิ่นพวกอะไรเนี้ยอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญเนี่ยเราก็มีใส่ระบบดักกลิ่นของมันไว้ด้วยเสียงจริงๆด้วยไซส์ขนาดนี้จริงๆมันต้องดังกว่านี้ด้วยเราก็อาจจะต้องใส่ตัวบัฟเฟอร์รอบเครื่องจักรตอนนี้เราอยู่ที่โรงบรรจุน้ำมันถั่วเหลืองนะครับอยู่ในโซนต้นๆของการบรรจุเลยคือเราเริ่มโปรเซสเนี่ยจากการนำพรีฟอร์มจากข้างนอกเข้ามาในโรงงาน
ก็คือฟรีฟอร์มเนี่ยจะเหมือนเป็นทูบอะครับอยู่ข้างในอย่างเงี้ยตอนเวลาเรารับเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เลย เราต้องเอาไปทิ้งไว้ก่อน 24 ชั่วโมงในห้องที่ถูกควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ระหว่าง 25 ถึง 27 องศา เพื่อให้ฟรีฟอร์มเนี่ยมันอยู่ในสภาพเดียวกันทั้งหมดก่อนที่เอามาใช้ ที่ต้องเอาเจ้าขวดพรีฟอร์มเหล่านี้ไปทิ้งไว้ในห้อง 24 ถึง 27 องศา เพื่อให้แน่ใจว่าทุกๆหลอดได้รับอุณหภูมิ 24 ถึง 27 เหมือนกัน ถูกต้อง เพราะถ้าเราเอาเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียว ไอ้ข้างนอกอาจจะเย็น ข้างในอาจจะยังร้อนอยู่ ถูกต้องครับ อ๋อ แล้วพอเริ่มเข้าลายบรรจุเกิดอะไรขึ้นบ้างครั โอบ เคพอหลังจากฟรีฟอร์มเนี่ยเข้าเครื่องมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าฟรีฟอร์มเนี่ยอยู่ในคุณภาพที่ถูกต้องสมบูรณ์ เราก็จะมีการถ่ายภาพ ถ้าสมมุติมันไม่ดีเครื่องจะรีเจ็คออกทันทีเลย ไม่ตรงตามมาตรฐานของเรา ไอ้ที่มีแฟลชแวบๆเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านนะครับ ใช่ที่เป็นแสงแวบๆเนี่ยคือถ่ายภาพทุกหลอด อันนี้คือบรรจุได้1 นาทีกี่ขวดครับ 1 นาทีเราบรรจุได้ 300 ขวดครับ ระหว่างที่กำลังขึ้นรูปอะครับพอถ่ายรูปเสร็จผมเห็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ มีขวดที่ถูกดีดออกมาว่าทั้งฟรีฟอร์ม แล้วก็เป็นขวดที่ขึ้นรูปแล้ว แต่ปรากฏโดนดีดออกมาไม่น้อยนะ จริงๆมันดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเทียบกับอัตราการผลิตของเราเนี่ยมันเรียกว่าจุดทศนิยมเลยที่มันถูก ไม่ถึง ดีดออกมา 1% ใช่ครับ อ๋อแสดงว่าลายมันคอนติเนียไปเลยใช่ไหมครับคอนติเนียเป่าเสร็จปั๊บขึ้นลูกขวดแล้วก็บรรจุนี่เลย ใช่ครับ ก็จะมาฉีดน้ำมันลงขวดเลย ซึ่งเราจะฉีดน้ำมันเนี่ยพร้อมกับก๊าซไนโตรเจน เพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยอยู่ในคุณภาพดีจนถึงมือลูกค้า เราเห็นเป็นฟองๆเนี่ยใสบ้างไม่ใสบ้างเนี่ยครับมันคือเราฉีดไนโตรเจนเข้าไป ซึ่งไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นแก๊สที่มันไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายเรา แล้วมันช่วยรักษาคุณภาพน้ำมันด้วย วิธีการที่เราใช้เนี่ยเราใช้ไนโตรเจน เป็นโรงงานที่เราจะไม่ใช้พวกสารกันหืนต่างๆเลยซึ่งสารกันหืนเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งครับดังนั้นเราหลีกเลี่ยงเราก็ใช้ไนโตรเจนแทนซึ่งเอาจริงๆต้นทุนมันสูงกว่า แล้วมันไปไหนต่อครับเนี่ยอันนี้ พอบรรจุเสร็จปิดฝาปุ๊บเห็นไฟกระพริบอันนั้นนะครับก็จะเป็นการถ่ายรูปอีกว่าขวดเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่มันโอเคฝาปิดดีนะทุกอย่างอยู่ในคอนดิชันที่มันสมบูรณ์แบบก่อนที่จะไปขั้นตอนต่อไป เมื่อกี้ก่อนถ่ายมันตื่นเต้นกันมากอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสายพานอันนี้ มันเป็นสายพานที่ไม่เคยเห็นในโรงงานไหนมาก่อนเลยสำหรับผม ไอ้ตรงนี้เลยตัวหัวโค้งนี้สามารถยืดและหดได้ เหมือนก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีสปีดที่ต่างกันด้วยในราง คือไอ้รอบลึกๆอ่ะเร็วตรงกลางช้าๆ แล้วตรงด้านหน้าที่ผมเห็นหยุดเลย นี่ไง นี่ไงมันเริ่มยืดละ ทำไมมันช้าลงอ่ะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ระบบเนี้ยมันเป็นระบบบัฟเฟอร์ของเรา เมื่อเครื่องจักรใดหนึ่งของเราเนี่ยในขั้นตอนถัดๆไปเนี่ยมีปัญหาเนี่ยสายการผลิตเราจะไม่หยุดทั้งสายการผลิต อันเนี้ยเหมือนเป็นตัวบัฟเฟอร์เครื่องบรรจุเนี่ยก็ยังบรรจุของมันต่อเนื่องได้ เพื่อรอขั้นตอนต่อไปเนี่ยแก้ไขให้เสร็จ แต่อันนี้มันเป็นเรื่องการดีไซน์ของเครื่องจักรด้วย พอไอ้ตัวเนี้ยมันมีบัฟเฟอร์ตัวข้างหน้าเนี่ยแคปเนี่ยมันจะต้องเยอะกว่าไอ้ตัวบรรจุ เพื่อที่เวลาแก้ปัญหาข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังแคชอัพสปีดของเครื่องจักรก่อนหน้าได้ทัน ดังนั้นเครื่องจักรทุกตัวเนี่ยมันจะมีกว่าสปีดที่เร็วขึ้นในแต่ละขั้นตอน เช่นสมมุติใส่ขวดบรรจุได้300ขวดต่อ1นาทีแต่ลงกล่องอาจจะได้400ขวดต่อ1นาทีต่อเดือนเนี่ยเราผลิตได้ถึง10ล้านขวดเราเนี่ยเราก็ดีไซน์นะคอนเซ็ปต์ของเราหรือเราใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างขวดที่เราดีไซน์เนี่ยเราก็ดีไซน์ให้มันเออร์โกนอมิกที่สุดคือจับแล้วพอดีมือที่สุด เทง่ายไม่หลุดมือ เทง่ายฝาถ้าสังเกตมันจะเป็นสโลปอย่างนี้เวลาเปิดด้วยมือเดียวได้ไม่ต้องใช้2มือเปิดพอเปิดมาซิลที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ต้องดึงออกง่ายด้วยเทน้ำมันลงไปต้องใช้ให้หมดทุกหยดไม่มีค้างที่ก้นขวดซึ่งแพคเกจจิ้งอันเนี้ยเราปรับปรุงตลอดเวลาอย่างเวอร์ชันโมเดลที่หน้าตาแบบเนี้ยเราเปลี่ยนมาแล้ว2ครั้งเหตุผลที่เราเปลี่ยนเนี่ย1คือทำให้เออร์โกนอมิกมันดีขึ้นกับ2ลดการใช้ทรัพยากรอย่างเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยรวม2ครั้งที่เราปรับปรุงมันไปเนี่ยเราสามารถลดการใช้พลาสติกต่อปีได้ถึง 600,000 กิโล ให้คุณคิดภาพถึงถ้าเกิดคุณผัดอาหารอยู่ แล้วคุณต้องทำเร็วคุณสามารถหยิบขึ้นมาแล้วเปิดด้วยมือเดียวได้ มือเดียวได้ แล้วเทลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามือนิ้วเดียวเนี่ยปิดแป๊ก ถูกต้อง แล้วก็วางแล้วก็ผัดต่อได้เลย ถูกต้อง อันนี้ดีเพราะบางคนถือทูบถือเทียน เปิดมือเดียวเติมน้ำมันตะเกียงได้เหมือนกัน จริงๆเนี่ยน้ำมันเราเนี่ยเหมาะกับเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับ ทำไมครับ รู้ไหมครับว่าคำว่าองุ่นเนี่ยมาจากอะไรทำไมถึงชื่อองุ่น เพราะว่าเดินมาตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีองุ่นสักลูก ต้องบอกว่าองุ่นเนี่ยมันเป็นชื่อมงคลในภาษาจีน ที่อ่านว่าผู่ท้อในภาษาจีนแต้จิ๋วซึ่งมันมีคำพ้องเสียงกับว่าเจริญรุ่งเรืองงอกงาม เวลาการเอาอันเนี้ยไปเติมตะเกียงเนี่ยพวกสินแสเขาจะบอกมัน ช่วยให้ชีวิต มีเคล็ดเรื่องเจริญรุ่งเรือง ใช้น้ำมันก็ใช้ผู่ท้อจะว่าไปแล้วจำได้ไหมสันเจ้าแถวบ้านเราอะเมื่อก่อนจะมีตะเกียงอยู่สีแด ใช่ งแล้วก็มีน้ำมันองุ่นอยู่ องุ่นอยู่ต้องใช้น้ำมันองุ่นเติม ซึ่งมันจะมีกลิ่นพิเศษอะของมันอะเวลาแบบ
เทลงไปแล้วเราจุดมันจะมีกลิ่นของมัน หอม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  พอเมื่อกี้ออกมาปุ๊บเราก็ต้องติดฉลากพอติดฉลากเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีกล้องตรวจด้วยว่าฉลากเราเนี่ยติดได้ตามมาตรฐานเราไหมถ้าไม่ได้มันก็จะเตะออกพอเสร็จทุกอย่างเคลียร์หมดต่อไปก็เป็นมาเครื่องบรรจุละบรรจุลงกล่องก็จะเป็นตัวดูดขวดน้ำมันเนี่ยเข้ามาแพ็คลงในลังหลังจากนั้นมันก็เครื่องก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆไปปิดฝากล่องจนกระทั่ง ขึ้นพาเลท ตั้ง นะครับ พาเลทละขึ้นพาเลทแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพาเลทเนี่ยก็จะวิ่งมาตรงนี้มาแรป ซึ่งใช้ระบบโรบอทหมดเลย ใช้โรบอทหมดเลยครับจริงๆเนี่ยทั้งลงบรรจุนี่ก็ใช้ประมาณ5คนในไลน์พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอแรปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนคล้ายๆรถไฟอันเนี้ยครับโหลดของเข้าไปเก็บอยู่ในสโตร์ฝั่งตรงนั้นข้าม จากต้นลายเนี้ยครับที่เราเห็นว่ามีไอสายพานที่ยืดหดได้ แสดงว่าทุกขั้นตอนที่อยู่หลังไอขั้นตอนยืดหดนั้น สามารถฟีดแบ็กแบบออโต้กลับไปที่นั่นได้เลย ใช่ถูกต้องครับ ถ้าตรงนี้สมมุติว่าแบบตัวบรรจุตรงนี้บอกว่าหยุดแป๊บนึงมันก็จะส่งสัญญาณไปทันทีที่นู่นว่า ใช่ ยืดสายการผลิต ยืดซะเพื่อให้มีเวลาแก้ไขในขั้นตอนถัดๆไปใช่ครับ เรากำลังพูดถึงกำลังการผลิตที่นี่เท่าไหร่ครับกี่ขวดนะฮะ 10 ล้านขวด 10 ล้านขวดเพราะฉะนั้นถ้าออกมาจากนี้มันจะไปเก็บตรงไหนต่ออะ จริงๆก็ขึ้นรถตัวเนี้ยขึ้นไป warehouse ข้างๆนี้ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเราเน้นของสดใหม่ดังนั้นสต็อกที่เราเก็บจริงๆเนี่ยค่อนข้างพยายามให้มันลีนตลอดเวลาเพื่อให้ของไปสู่มือผู้บริโภคเนี่ยใหม่เราไม่ค่อยอยากจะเก็บเท่าไหร่แต่จริงๆถ้ามีความจำเป็นต้องเก็บเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ถึง 390,000 ขีดก็1ลังนะครับ โอเค 390,000 ลัง แล้วอายุการใช้งานของน้ำมันตัวนี้จริงๆอะครับควรจะอยู่ได้สักกี่ปีครับ จริงๆ shelf life ของน้ำมันเราเนี่ยโดยที่ไม่เปิดนะครับ 2 ปี แต่โดยถ้าไปดูตามซูเปอร์ตามอะไรเราปกติเราไม่เกิน 3 เดือนอยู่แล้วถ้าไปเปิดใช้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้เปิดแล้วทิ้งไว้นาน ถ้าภายใน 3 เดือนอย่างเงี้ยโอเคอยู่แล้ว ถ้าเกินจากนั้นน้ำมันก็ drop ลงตามสภาพของมันดังนั้นเราก็ควรจะเนื่องจากว่าเรามีน้ำมันหลายไซส์เราก็เลือกให้เหมาะกับ household ของเราครอบครัวใหญ่ก็ใช้ไซส์ใหญ่หน่อยครอบครัวเล็กก็ซื้อไซส์เล็กหน่อย เรามาเคลียร์เรื่องนึงกันก่อนไหมของทอดแบบเนี้ยใช้น้ำมันอะไรยังไงดีต้องถามคนผลิตน้ำมัน น้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ครับ แต่โดยปกติเนี่ยเวลาดูว่าน้ำมันเนี่ยใช้ทอดได้ทอดไม่ได้เนี่ยเขาดูที่สโมกพอยต์ จุดที่จุดเกิดควัน ซึ่งเวลาการทอดปกติของเราเนี่ยอาหารที่เราใช้ทอดเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ประมาณสัก120ถึง180 องศาเราจะไม่เกินนี้หรอกถ้าเกินนี้ไหม้หมดทุกอย่างแน่นอนครับซึ่งสโมกพอยต์เนี่ยของน้ำมันถั่วเหลืองของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก230ซึ่งมันไม่ถึงอยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดว่าน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยทอดไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สโมกพอยต์เราเนี่ยอยู่200กว่าทอดยังไงมันก็ไม่ถึงเลเวลนั้นอยู่แล้วครับ แต่จริงๆแล้วเห็นมันมีฉลากหลายอันเหมือนกันนะตรงนี้ครับ จริงๆเราขายไม่ใช่แค่น้ำมันถั่วเหลืองครับเราขายน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่าน้ำมันดอกทานตะวันแล้วเราก็เป็นดิสทริบิวเตอร์ให้กับน้ำมันยี่ห้อโมนินี่ด้วยที่เป็นยอดขายอันดับ 1ของอิตาลีที่เป็นน้ำมันโอลิฟออยล์ ถ้าพูดถึงอย่างน้ำมันข้าวโพดล่ะครับ มันมีคุณสมบัติยังไงที่ต่างกับน้ำมันถั่วเหลือง จริงๆต้องบอกว่าน้ำมันพวกที่เราขายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเน้น unsaturated fat เยอะก็คือเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ แต่ในดีเทลเนี่ยมันมีคล้ายๆกัน แต่อัตราส่วนมันอาจจะไม่เท่ากัน เช่นมันมี 369 บางอันก็จะมี 3 เยอะ บางอันก็จะมี 6 เยอะ บางอันก็จะมี 9 เยอะ ก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าถามว่าน้ำมันอันไหนใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดก็ต้องบอกน้ำมันถั่วเหลือง ถามเลยครับ น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเนี่ยยอดขายขนาดเนี้ยมันเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ของประเทศครับ เป็นเบอร์ 1แน่นอนครับในเซกเตอร์น้ำมันถั่วเหลืองครับและมาเป็นระยะเวลานานด้วย แต่อย่างคนไทยเนี่ยคือรุ่นที่เท่าไหร่ของน้ำมันถั่วเหลืององุ่นครับ จริงๆเป็นรุ่นที่3แล้วครับ แสดงว่าคนที่เริ่มคือ คืออากงคุณตา ส่งประเทศไหนบ้างครับตอนนี้นอกจากที่เราใช้กันเอง ถ้าเป็นน้ำมันขวดพวกนี้เราก็จะไปพวกประเทศเพื่อนบ้านเราพม่าลาวมีโผล่ไปเวียดนามบ้างรอบบ้านเราที่เป็นแบรนด์น้ำมันขวดเราเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันในรูปแบบอื่นที่อาจจะไม่ได้ระบุยี่ห้อเราก็ไปตั้งแต่โซนถ้าดูตามแผนที่นะครับซ้ายสุดไปอินเดียขวาสุดไปเกาหลีแล้วก็ไปทุกประเทศนะครับที่อยู่ในโซนนี้ อันหนึ่งที่ต้องขอทักนี่คือจานใบนี้นะนี่คือจานที่ทำจากอะไรครับเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยเราสนใจเรื่องความยั่งยืนแล้วเราสนใจที่จะอยู่ร่วมกับชุมชนเนี่ยให้ได้แล้วก็มาดูว่าปัญหาเนี่ยในชุมชนเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างหนึ่งอย่างที่เราเห็นได้ชัดคือพอปักฉกเยอะเนี่ยการสัญจรทางเรือเนี่ยมันก็ยากลำบากเราก็จะคิดโมเดลยังไงก็แล้วแต่ที่มันให้เป็น business model นิดนึงไม่ใช่แบบเราแค่จ่ายเงินไปแล้วเหมือนเคลียร์ เกี่ยวขึ้นมาทิ้ง ไม่ไม่ได้เราก็ทำเวิร์กช็อปกับชุมชนว่าเราจะเอาผักตบพวกนั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรบ้างจานพวกนี้ทำจากใบผักตบชวาซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็ไปสปอนเซอร์เรื่องแบบเครื่องต่างๆที่เอามาปั๊ม
ผักตบชวาส่วนผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเขาก็ไปใช้ในกลุ่ม อย่างเช่นพวกคาเฟ่ที่อยู่ในชุมชน ใส่พวกขนมอาหารไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าถ้ามาแถวนครปฐมก็อาจจะเห็นจานแบบนี้อยู่ ก็อาจจะเห็นจานอย่างแบบนี้อยู่ตามคาเฟ่ได้ ฝากหน่อยครับทิ้งท้ายหน่อยสำหรับเผื่อคนที่เขาอยากจะซื้อองุ่นเนี่ยมันมีตัวไหนขนาดอะไรไงบ้างสำหรับที่เราขายอยู่หาได้ตามร้านทั่วไปเนี่ย คือผลิตภัณฑ์ที่เราขายอยู่เนี่ยครับในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะขายอยู่น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทันตะวันน้ำมันคาโนล่าแล้วก็น้ำมันข้าวโพดแล้วก็มีน้ำมันยี่ห้อโมนินี่อีกยี่ห้อหนึ่งที่เราเป็นดิสติบิวเตอร์ให้นะครับก็เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยแต่มั่นใจได้ว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนของเราในทุกผลิตภัณฑ์ของเรารับรองไม่ผิดหวัง ถ้าคุณยังไม่สบายใจกรอวิดีโอตรงนี้กลับไปดูตอนต้นให้ดูอีกรอบการผลิตว่ามันทำยังไงครับผมเพิ่มวิวให้เราด้วย ก็ดีนะ แต่ที่แน่ๆ น้ำมัน 1 ขวดเนี่ยใช้การเติมสารไนโตรเจน และไม่ใส่สารกันหืน ถูกต้องครับ ยังไงไปติดตาม Facebook ได้นะครับ ของ Facebook ส่วนตัวเลยนะ เอาของแบรนด์ก่อน เอาขององุ่นก่อน Facebook Agun Heart Club